ส่วนอันนี้จะเป็นกางเกงในของผู้ชายค่ะก็จะมีไซส์นะคะ S M L นี่จะเป็นไซส์ S มันก็จะ68ถึง76เซนนะคะเป็นผ้าประจุลบค่ะกางเกงในประจุลบช่วยกันรังสีมือถือนะคะบางทีผู้ชายชอบเอามือถือไว้ที่กางเกงนะคะอันตรายมากเลยต่อต่อมลูกหมากนะคะลูกอัณฑะก็ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นเขาก็จะมีเป็นกางเกงในประจุลบนะคะทั้งของผู้ชายและของผู้หญิงอันนี้คือของผู้ชายนะคะส่วนนี้จะเป็นของผู้หญิงมันก็จะมีไซส์มาค่ะ S M L แล้วก็มี2สีนะคะตอนนี้สีก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอันนี้ไว้กันรังสีมือถือเลยบางทีเราเอามือถือใส่ไว้ในกระเป๋าถือหรือว่าวางไว้ที่ตักหรือเล่นบางทีตอนนอนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะควรใส่ไว้ค่ะมันจะกันนะคะถึงไม่ได้อยู่ใกล้มือถือแต่มันมีสัญญาณ Wi-Fi ต่างๆมากมายตัวนี้ก็แนะนำนะคะเป็นนวัตกรรมใหม่ของญี่ปุ่นเลยเป็นผ้าประจุลบอีออน